poare jiga jiga me da dukuma tata mengile jiga jiga me da dukuma uku dodole jiga jiga me da dukuma namari mama kuku jiga jiga me da dukuma鸟嘞，在这鸟嘞，别来了。路大当个啥劲嘞？嘿呀呀，阿拉还没丢了。哦对吧？阿拉不露脚啊，没丢了。路大当个啥不来没？还没快点担心了没有？哦好，把工背半了，还不露腰不露 ？OK， 哎呀，担心露的话，没空了，车我回来了。哎，不露台吗？啊啊，露台啊，就招来没哩？嗨，搞了我！呀，我多了呀嘛，我白手没，杨总来对接，我靠，太没空啊！你啊，别阿姨不那么少来，空空来呗。他们叫我打招呼的呀嘞。让谁这样嘞？那对的样嘞？别嘞，鲁大大烧进来，鲁大大烧进来。OK， 鲁大大烧进来，别嘞。八道门啊，八道门。俺到了没丢了？没丢了，就那屋里没妈妈没了。哎呀，啊呀！掉了啦！冇冇，我咧没嘛地。掉了啦！冇咩，我冇见到冇地乌咯，掉了，把它倒冇咧，抽身啦，包身啦，阿妈叫我漂流呀嘛哩。啥个漂了？死他！哦。得退路，得退路，漂，收收啥个漂啊？哪里啦？哪里啦？好，好，好，我咧见到。哪里啦？哪里啦？哦，哪哪里嘛哩？他偷了没抓没？阿妈有带。吵架。求下，求下，求下！怕你那个，这样打我们就没事了嘛。求下，加来了哇，加来了。哦，哔哔。当时做呀，堵的呀，热对的呀。别的话，下一求下，求下，好嘞。哎呀呀啊可大呀哪有啊呀出家的哦出家的出家没有啊家人啊出没把我骗呀来骗来哦别说别话哦哦啊出没别我们俩没来呢呀把你俩转了呀没问题啊啦谁现在去楼外头哎呦哔哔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 哔啊我们俩来咱们俩说说去你讲嘞，啊！别啊！对了，马妹我啊，别马妹，谁信了你了？对了，马妹，马妹了别，那旁边没打牌了别，三波了对了，马妹了，你老当马我啊！哎妈，因为做没了，啊，偷我当马不？马妹了来了，我马妹了来，姑娘没瞧我了，脑子太呆了，脑门太呆没打来了，现在没事了马不？啊都因为到马了，因为也没接不？哎呀，呀！他给我打死了！阿母的，你怎么进屋了？没有，不让的。快跑！没倒车，阿拉没倒车，没倒车，阿拉没倒车，没倒车。今天倒车屋里去呢，这俩人丢了。说大爷，没倒车。带，再走带我呀！怕那个？没来呀！累死你了，带两万毛的。大家都看到没有 ？OK，OK，OK。那要多少来嘛？得了，那那毛来了，谁要再挤上毛？没准你。
อ้าวมาสิมาเปียกูโลโลว่ะดาวใส่กันช่อดาโลอะเย็นโนว่าใส่ดาโซอะมောက်จิอะมောက်นี่จิว่ะคงดิเป็ดซวยละไอ้คงดิเป็ดซวยคงดิเป็ดซวยละไอ้ฮะยากูคงดิเป็ดซวยละไอ้คงดิเป็ดซวยคนละหลองอ่ะจ้าไล่ดูบาเลลูตะตั้งกะซ้าจินลูตะตั้งกะซ้าจินน่ะว่ะโหนักงานจ้ากลูตากะจี้ละอะมาลูเสียเปียละ แล้วก็ไล่ตัดเลยลูตาตั้งกระซ้าเลยงอเลยมาจ้าเลยไม่งอติงอติล่ะไม่ติงไม่นาเลยนาเลยนาเลยงอไม่เปี่ยงเลยเปี่ยงมาอูงาไม่งอเปี่ยงตัวเราเปล่าเลยนะฮะไม่ตันเลยอ่ะเจ็บมาอีสุดาจ้าบูล่ะเจ็บมาฉันเอาเจ็บผ้าอีแล้วจ้าบูล่ะเฮ้ยเจ็บผ้าไอ้เจ็บผ้าตัวเราเจ็บมาปังมาเจ็บผ้าผิดตาอ๋อ นั่นแหละเอาดาบเจ้ามาอีอะบางมาเจ้ามาเพี้ยนเฮ้ยงาของนี่อ๋อฮะงาจะเพี้ยนดิโอเคเมียบาเลยกว่าคนเราดูตาเนี่ยซ้ายเนี่ยบาเลยไม่ได้แค่ตายเลยหรอกบ่กูดูตาก้าเลยอะดาแต่พูดละดูคนเดียวแต่พูดเลยบ่ดูตาก้าเลยจี้ละเลยหลุดเปล่าล่ะตู่บ่แม่นมาชั่วละแม่นมาชั่วชั่วแม่นมาชั่วตัวชั่วกว่าบ่มีอะไรบ่เสียบ่มีอะไรชั่วบ่มีอะไรดอกบ่ทันยาเลยบ่ของของบ่ชั่วละเอาชั่วเอ้ยชั่วเอ้ยชั่วเอ้ยชั่ว เฮ้ยไม่เอางาเอ้ยชัวร์มาประตูมันนะคะต้องว่าไม่เอาไม่เอาอู๋เนาะเอ้ยชัวร์เอ้ยอย่างงาล่ะพ่อนี่น้ำบอกไม่เอาท้าไปเลยท้าไปเลยแต่ดูดิจะไปเลยแต่ฮะแค่ขวาเลยไม่เอาซูหลาลูกซูซูเลยตู้เบี้ยวละซูเลยไม่เอาไม่เอางาไม่เลยแล้วมันไม่เอาพี่งาไม่เอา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 งาไ
ไม่ปนนี่เอาลงตัดผู้เลยมึงปนนี่เอาลงไม่หวังมาว่าซวยผู้เลยเนาะมาๆมาเอาอะไรมาซวยผู้บ้ามาหมดเลยซูซูก็จะเนาะอตีน่ะนี่ยอมน่ะดิโหกันน่ะกระโซดีโหปั้นตีโหเหลิมอตีโหอะไรๆเลยยอมอ่ะเอาลงเนี่ยตัดมาลงเนี่ยเนาะเอาลงเนี่ยตัดมาลงเนี่ยตอกชะไล่มาโอเคชี้หน่อยเนาะนี่แหละตีแหละจนตีแหละปงปงจี้เลยอ่ะตีแหละตุ้มมาล่ะเยอะๆเสียอ่ะมาเลยเสียลามาซอตีโหลจูมมาท่าล่ะอปูนี่ไม่เปียวเลย อ่ะปูเปียวน่ะไม่ใจผู้อ่ะปูเลิกน่ะไม่ใจผู้เปียวบ่าวชื่อน่ะเนาะงั้นน่ะไม่ตีเลยเนาะเจ็บบ่าวเจ็บมาอีเฮ้ยเดี๋ยวได้ฮะเมียดูแต่กระซ้าจริงเลยมาจ้ะไอ้นี่น่ะร้องว่าไอ้เมียงาไอ้ลูกเมียผู้เอาเด้อลูกตากะให้ใจเด้อลูกเด้อล่ะเฮ้ยผู้แม่เสียผู้แม่ผู้แม่เหรอเฮ้ยอ่ะ ไม่ใช่มาเฮ้ยอะไรอะไรโอ้ยมัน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 ม
俺家没有了，然后不行，明天姑娘也不搞了，我这不带带家，牛好哪里落进来，是不？就那哎，这嘛有多少了？有多少了？半仙，就那等会儿咯，就那都来没到位那里呗，就那我这嘛这嘛就压过个考了。哦。哎，老婆。哎呀，结果人家撇了，是吧？撇。撇，地呢的叫嘛？喏，好，别跟我叫路名。撇。俺那没地了。 我那没地了，俺都没有买呢。没有买，我地来没有。别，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 
များသွားလားထွန်းထွန်းများသွားလားခလေးရအချောက်လို့ပြောလိုက်မယ်တည်လိုက်မယ်မရှိမှာပေါက်ကြရလာမလုံးနဲ့ပေါက်ကြရလာမလုံးနဲ့မလုံးဘူးသူများထွန်းအောင်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့လာတိုင်းအောင်ရောက်လာတိုင်းမေးလားဟုတ်ကဲ့ဒီရက်ကွက်ထဲမှာလည်းနေသေးတယ်တပည့်ဆိုင်ဖွင့်ထားတယ်အဲ့လိုလာပြီးတော့ရန်ကားနာ ਉ မင်းကတဲကြီးကောင်
ไม่เยอะกว่าดันดูกูลามาโซกาเนี่ยโซกาบ่ว่าจนมันแม่เพียงติเสียอะดิกองนี่เป็ดตัวเนี่ยมันเพียงไม่เป็ดสิเฮ้ยเจ้าซะไม่เป็ดสิกูไม่เป็ดเจ็บเบาเป็ดบาเลยอายุนี่ยาวน่ะไม่ๆอายุนี่ยาวน่ะล่ะไม่ยาวเบาเฮ้ยเช่าหลุเปียวหลุดูไม่สู่ไดอายุป่าไดดูไม่ขึ้นล่ะเฮ้ยเยจี้อ่ะต้วยเว้ยอ๋อโอเคเนาะโอเคบาอายุอ่ะไม่ศีวเนาะโอเคดูเยกันเยบ่เยจี้เดี๋ยวเดี๋ยวเสียอะไรอยู่อายุนี่เนี่ยลามาเพ
ฮะไปไทยครับไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ติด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 ไม่
ုံးဓာပရင်ချိုကုန်းကဘိုအုံးဟုတ်တယ်ဓာပရင်ဘိုကုန်းကချိုအုံးတဲကုန်းမေတဲကုန်းမေဓာပရင်ဘိုဘိုဘွားဘွားလေးဂျီတာဂျီတာတော့ဒါတခုမဓာပရင呀爸爸到我嘞爸到我嘞爸到我嘞没你老哥爸老啥嘞就老辈人配嘞老辈人配好嘞老辈人配没有交代他了对交代了没老爷他了不都烂了不要他不是没有嘛嘞交代公路交代呀交代没有呀俺们老弟交代呀没不推的呀不保啊不保哎呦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 တတော်စစ်တွေရာနေတာလူသက်တိုင်းကစားကြည့်လို့ဟလားလူသက်ကားကြည့်လားဘာလူသက်ကားကြည့်လားဟိုပါလေနိုင်ငံခြားထိုင်နေတာနိုင်ငံခြားကမင်းတို့တွေစက်ဝင်မလာခင်တည်းကငါငါတယောက်တည်းအေးဆက်ဆက်ထိုင်နေတာအဆင်ပြေတယ်မြင်နေကျွန်တော်မြင်နေရအကိုကြီးကတီတီခန့်ခန့်ကြီးလို့သဘောကျတယ်အေးမင်းအကုသူစက်ဝင်လာတဲ့ကဒုကောင်းနေရာတာတတော်စစ်တွေရာတာလူသက်တိုင်းကစားကြည့်ဟမ်ဟမ်ကစားမလားမဟုတ်ဘူးညာအဲ့ဒါခြေတော်မထောင်မဲအဲ့ပြီးတော့ခြေနေကြိုက်တော့တတော်စစ်တွေရာကြိုက်တာဂျီလိုကြိုက်တာလေဂျီလိုကြိုက်တတော်စစ်တွေဂျီလိုကြိုက်ဂျီလိုရိုက်ဂျီလိုကြိုက်ဂျီလိုရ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 ို
ตบมาซะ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 
Daddy. Hey! Tommy. How are you? Lenny Molly. Nhất định xin đi rồi là công bà lông mà xin rồi. Nhất là xin hả? Anh nhớ xin này đâu, bà biết được là bây giờ dù lại. Hồ lì, nhớ xin này lắm mà chả là tính ra dù đó mà lì. Ai chẳng lù, đâu, là bây giờ này mà xu nhờ ra rồi. À, bà nhớ biết là sợ sụ là. Ồ, sợ sụ. Chẳng nói là quá là mà sợ sụ đi. Ồ, sợ sụ đi. Ồ, đi. Nè mẹ bà. ดาดโอ้มาไม่ได้มาไม่ได้มาโอ้ไม่ได้มาโอ้โกเมมากูพี่โชว์ดาเป็ดอ่ะกูเอาจี้ย่อย่อนี่น่ะอยู่เลยโกโกอ๋อดาดาบ่ากูเลยดาบะยิงอ๋อดาบะยิงดาบะยิงตัวจ้องดาตุ้ยดาดาจะน้อชิมาดาดิล่ะล่ะเอจะน้อดาตุ้ยดาอมิเนี่ยอ๋อดาจ้องดาบะยิง ดาบะยิง โอ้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 โอ
哎，别洗了，你搞这，你搞这，老家老。没得空，哪空没得？你来你不？没得空，没得空，没得。老家老。没得空，没得空，没得。老家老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 
ไม่เคยเจอน้องไม่เคยเห็นแล้วไม่เคยเห็นกูเจ้าหนูเพราะว่ามันต้อนเนี่ยต้อนไม่มาต้อนย้ายเลยมันเอาไปย้ายได้เลยไปไม่รู้จริงไม่มาเจ้าว่าเลยสุญญ์สุญญ์เนี่ยงั้นโหเท่ามันก็ทายนี่ดีเลยงั้นเส้นยี่อะไรงั้นเปลี่ยวอะไรมาบุญหนองั้นมาเจ้าเลี้ยดีไม่ให้ไปสิเด็กตัวจันจันเด็กตัวสุริยาจันเอาใช้ใส่บ่าวหลังที่ละกูอยากงั้นจะรู้เนี่ยทายนะดีเลยทายเนี่ยเลยก็เชื่อสิยาพี่นาลินเนี่ยทายนี่เลยลูกพ่อมาเลย นั่นสักครั้งมาอะลูกข้ามาตัวสวยมาใช้นี่ละโอเคเตยเตยเบี้ยวหินละพ่อมาจ้ะจูโก้เนี่ยยาลูกจะทองเสียเดียวยาลูกไว้เป่าลูกพี่เป่าเฮ้ยมันลูดแต่แดงกระซาวไหมเออลูกละกระซาวเยอะถ้าไม่ถ้าเฮ้ยไม่ถ้าโอ้ยนั่นก็ยาลูกไม่ถ้าเราเบี้ยวนี่ครับนั่นก็เราเบี้ยวนี่เยอะไอ้ชายอยู่แล้วไม่อะไรเช่าละไม่มาเตยเนี่ยไม่ถ้ามันเราเสร็จเล่นอะไรมาตาเบาฮะ เล่นอะไรมาตาเบาตาบุ๋มอะไรตาบุ๋มอะไรตาบุ๋มเบี้ยเบี้ยลูดาดาเลยสามมือดาดาเงาดาเขาจิ้มยันตะโพจ้าโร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 ดูตาเขาแล้วไม่จิ้นพาเขาแล้วไม่จิ้นเฮ้ยก้าแกจะมาอีหลาจ้าไม่น่าจะตาเผาเลยเอาละเฮ้ยตุ๊กตาเจ้ามาคุยไอ้ตาผมมาลูกโตมาลูกไม่ได้นะกูอันนี้ใครใส่โดมละไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะยูยูตอนนั้นเกดีเป็นมังสวิรัติเต้แม่เนาะเขาแก่เขาแก่ที่แย่ก็มาเนจีเน ดีก็มาลุลุซาจีเนี่ยโซยดีก็บากาวเลยลุส่งซาละโทรไปแล้วส่งซาละส่งซาละส่งซาละก็ยัดดีก็แล้วดีก็แล้วฮัลโหลจันโอตะเข้ามาไม่ได้จันโอดีก็เปียงละโรจาวะจะเข้ามาไม่ได้ผู้สูอะกูอ่ะดีมานี่ละเน่เลยอะดีมานี่ละเน่เลยกูไปเจ้าลงอ่ะไอ้เนี่ยไอ้ไปทอดมาผู้อ๋อหลุล่ะอ๋อ กูไม่เจ้าเดี๋ยวสิกันเนี่ยนี่ดาวสิกันเนี่ยนี่ดาวโอเคป่ะดาวไม่งาเปลี่ยนอะไรมาจ้าดิเอ๊ะงั้นน่ะแม่จ้าบุล่ะไม่จ้าบุไม่จ้าตาเกตากะมัวเมาสวยจ้าบุล่ะเอ๊ะ
มองจ้าผู้เนี่ยเมียน่ะไม่มีมูล่ะอามาเลยอกูมีมูพี่เนาะอ๋อมีมูพี่เนาะโอเคป่ะนำมาเนี่ยไล่เลยมูมองนำมาเนี่ยไล่แต่มีโอกาสมาเทนเนาะโอเคอกูก็โจก็จองพี่ไปปะปอว่ามาเลยเออตะบ่บอกเด้นำมาเนี่ยไล่กองๆบอกไล่มากว่าอเชยไม่บอกเด้อตอๆเลยบอกไล่โอเคงาเปียวนี่ล่ะมูยอไอ้ตาไก่นะงากระเมียนคาเด้อมาเปียวโลเมนูเนี่ยดาพี่สกาเปียวนี่ล่ะมูโอเคป่ะงาคันซ้าเช็ดนี่งาเปียงล่ะเออบ่อย่าบ่รู้คันซ้าเช็ดติ
နေမှာထောင်းလို့လားမနေရမှာထောင်းလို့တာတော့ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ကိုကြီးမသိလို့ကိုကြီးကဘာမှုနဲ့ကြက်တာလဲစပိန်ခုံးမှုနဲ့